อีกคนหนึ่งเรื่องประวัติของนางรูปนันธานางรูปนันธานั่นน่ะอดีตที่ผ่านมาหลายชาติหลายกลับที่ผ่านมาเคยได้สังเกตดูคนมีคนแก่เคยไปงานศพบ่อยๆคนเจ็บคนตายทีนี้แต่ละงานศพต้องไปดูกันในบ่อยว่าศพก็ทำอะไรกันอยู่เมื่อไปดูแล้วก็ไปพิจารณาได้ว่าศพคนเราจะมีอะไรนะเมื่อตายไปแล้วเงินทองกองสมบัติเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ทิ้งกับโลกนั้นไปเสียนึกก็มอบให้กับลูกกับหลานนั้นไปเสียตัวเองก็มานอนอยู่ในหีบไม้แค่นี้แล้วก็ลูกหลานก็เอาไปเผาที่ป่าช้าไปในที่สุดก็ไม่มีอะไรเหลือเนี่ยคนเราเกิดมาอย่างนี้มันก็ต้องแก่ไปอย่างนี้เมื่อการแก่ไปแล้วเนี่ยจะให้หนุ่มเป็นสาวขึ้นมาไม่ได้มันต้องแก่ไปเรื่อยๆใจเราก็ต้องตายแต่ก่อนนางรูปนันธาเนี่ยเคยใช่พิจารณาในศาสนาพระเจ้ากัสสโปเคยพิจารณาคนแก่เห็นคนแก่สงเคราะห์คนแก่อยู่เรื่อยๆการเข้าใจในคนแก่นั้นก็ต้องมีความชัดเจนขึ้นในอดีตนี่นางรูปนันธาเมื่อตกมาในชาติยุคนี้จึงได้มาเกิดเป็นน้องสาวพระพุทธเจ้าแต่คนละแม่พ่อเดียวคนละแม่นี่ว่าแม่ชื่อว่านางโคตมีพี่ชายชื่อว่านันทะตัวเองชื่อว่านางรูปนันธานางรูปนันธาเนี่ยเป็นคนรูปสวยมากในประวัติเมื่อมาบวชก็มาบวชจำใจเพราะว่าศรัทธายังน้อยอยู่มาบวชขนาดนั้นขณะที่มาบวชก็ได้ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอธิบายธรรมะให้ฟังเรื่องความสกปรกโสโครกของสังขารร่างกายว่าคนเราเกิดมาแล้วไม่มีส่วนใดเป็นมีความสดสวยงดงามไปอย่างใดมีแต่สกปรกโสโครกด้วยกันทั้งนั้นเห็นนางไม่พอใจพอได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องติว่ารูปร่างเราไม่สวยไม่งามไม่พอใจเราเป็นคนงามคนสวยจากนั้นมาได้ตัดสินใจว่าจากนี้ไปเราไม่ต้องไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าอีกแล้วถ้าไปแล้วก็ได้ยินแต่คำที่ไม่ดีไม่งามในฟังตั้งแต่ว่ารูปนี่สกปรกโสโครกไม่สวยไม่งามไม่ไปหรอกเรามันงามอยู่แล้วสวยอยู่แล้วไม่ไปมันขัดกับเราไม่ไปเลยหลายวันก็ไม่ไปนั่งอยู่ที่อยู่ตัวเองนั่นแหละมีภิกษุณีคนอื่นเขาไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าเขาก็ไปแล้วก็กลับขึ้นมาแม้วันนี้พระพุทธเจ้าเทศดีนะอธิบายธรรมะเข้มข้นไพเราะสนอสดจริงๆต่างคนต่างมาต้องมาชมเชยพระพุทธเจ้าว่าเทศดีเทศมีเนื้อหาสาระสลับสลวยไพเราะสนอสดเขาก็ยกย่องพระพุทธเจ้าตลอดเวลานางรูปนันธาไปนั่งฟังอยู่แต่ก่อนนะพระพุทธเจ้าไปเทศเรื่องอสุภะอสุภังเนี่ยมันไม่เรื่องอะไรหรือตรงนี้อาจจะพระองค์อาจจะเปลี่ยนแปลงการเทศใหม่ก็ได้คนยังไม่ความนิยมชอบถึงขนาดนี้เอาเถอะนะเราจะไปฟังอีกสักครั้งดิเป็นยังไงพอดีอีกในวันต่อมาเมื่อภิกษุณีคนอื่นเขาเดินไปก่อนแล้วตัวเองก็พยายามเดินตามหลังเข้าไปแต่ฟังพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรทำไมภิกษุณีเขายังยกยอสรรเสริญยิ่งนักเราก็ไปนั่งอยู่ริมสุดศาลาเป็นบังเสาอยู่ด้วยเป็นบังเสาอยู่คือไม่อยู่ใกล้ๆพระพุทธเจ้าถ้าอยู่ใกล้กลัวพระพุทธเจ้าจะเทศเรื่องอสุภะขึ้นมาเลยไปนั่งบังหลังหมู่สุดก็แล้วกันเป็นบังเสาอยู่ว่าไปแอบฟังเป็นยังไงคือขณะนั้นพระพุทธเจ้าท่านรู้ดีว่านางรูปนันธาเนี่ยแต่ก่อนเคยพิจารณาคนแก่คนเจ็บคนตายในอดีตหลายชาติมาแล้วพระองค์ก็เลยนิมิตเอาเรื่องคนของคนนั่นแหละมาเป็นเครื่องหมายให้เหมือนกับว่านิมิตเป็นหญิงสาวคนหนึ่งมายืนพระพุทธเจ้าอยู่ข้างๆหญิงสาวคนนั้นก็เหมือนกับว่าอายุ15-16 ปีกำลังเป็นสาวก็เหมือนกับว่ารูปสวยจริงๆค
คนจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนคนนั้นจะไม่เห็นจะเห็นแต่นางรูปรันธาคนเดียวคนอื่นไม่เห็นหรอกนี่รูปนิมิตพระพุทธเจ้าที่ปรากฏเท่านั้นนางรูปรันธาก็เห็นคนเดียวนั่นแหละทำไมมีหญิงสาวนั่งยืนพัดให้พระพุทธเจ้าอยู่ข้างๆทำไมหญิงคนนั้นสวยนักคนเรานี่ว่าสวยในโลกแล้วทำไมมีคนสวยกว่าเรานี่ไปอีกหนอตาก็ดูหญิงคนนั้นไปหูก็ฟังพระพุทธเจ้าเทศด้วยพระพุทธเจ้าก็เลยเทศไปนางก็ฟังไปหูฟังไปตาดูรูปแต่หูฟังเสียงไม่ตรงกันหูฟังเสียงพระพุทธเจ้าเทศแต่ตาดูรูปที่ยืนดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเทศอธิบายเรื่องกับรูปมารูปคนเกิดมานั้นมันมีความแก่แล้วขณะที่ไม่มีความแก่อย่างนี้ก็เหมือนกับรูปที่ยืนข้างๆก็แก่ไปด้วยนั่งพิจารณาดูว่าคนเราเนี่ยแก่จริงๆนะดูที่รูปมันน่ะแต่ก่อนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับรูปคนอายุ15-16 ปีแต่ตอนนี้รูปมันแก่ขึ้นมาเหมือนกับคนอายุ18-19 ปีขึ้นมาแล้วมันจะโอปัญญิโกคือน้อมเอารูปที่เห็นนั่นแหละมาหาตัวเองว่าเราก็เหมือนกันนะเราก็แก่เหมือนกันกับเขาแต่ก่อนเราก็เป็นสาวมีความสวยมากกว่านี้แต่วันนี้เราก็แก่ขึ้นมาแล้วกับความสวยก็ลดลงอีกต่อไปในอนาคตไม่กี่ปีเลยความสวยของเราก็จะหมดสภาพไปเหมือนกับรูปนี้คือน้อมตัวเองหารูปนั้นให้มันเข้ากันได้ต่อไปพระจะอธิบายเรื่องความแก่ไปเมื่อแก่ขึ้นมาแล้วสังขารร่างกายกันในการทรุดโทรมแสดงอาการกิริยาท่าทางต่างๆหรือการเจ็บการปวดขึ้นมาถ้าลักษณะรูปคนอายุ50 ปีเป็นลักษณะอย่างนี้มีความแก่ลักษณะอย่างนี้ก็ดูความจริงไปอย่างนี้ก็เหมือนกับรูปก็จำแก่คน50 ปีด้วยนั่งรูปรันธาก็คิดว่าคนเราเนี่ยนะอายุ50 ปีเป็นอย่างนี้แล้วนะเรากับเหมือนกันถ้าอายุ50 ปีก็ต้องแก่อย่างนี้แล้วนะเนี่ยคือพิจารณารูปไปด้วยพิจารณาตัวเองไปด้วยมันเหมือนกันขณะเดียวกันนั้นมันก็รูปสาวคนนั้นน่ะแก่ไปอายุ60 ปี70 ปี80 ปีไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ก่อนดูสิเขาอายุเพียง16 ปีเท่านั้นน่ะแต่วันนี้อายุเขา80 ปีแล้วร่างกายงอมแงมเหลือเกินผมก็ขาวหลังก็กรอมเนื้อหนังบางสังทุกส่วนย่อนยานกันไปทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นของดีเลยเมื่อเราอายุถึงปูนั่นกับเขาเราก็เป็นเหมือนเขาทั้งหมดเกิดความรู้สังเวชขึ้นมาในขณะนั้นแต่มาผู้เจ้าอธิบายธรรมะเรื่องว่าเมื่อคนถึงแก่เต็มทีแล้วก็ต้องตายเมื่อตายแล้วคืออะไรคืออนัตตาสังขารทั้งหมดนั้นจะเป็นตัวตนไม่ได้ทิ้งไปเลยเป็นดินน้ำลมไฟไปเลยนี่คืออนัตตาขั้นสุดท้ายเพราะขณะนั้นเหมือนกับรูปที่ยืนอยู่นั้นล่มถอยลงไปตายไปเลยนางรูปรันธานั่งตะลึงเห็นรูปลมนี่รูปคนเรามันไม่เที่ยงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็เหมือนกันในอนาคตก็ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนเขานั่นขณะเดียวกันมองเห็นชัดเหล่านี้ตัวเองก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเลยนี่รูปนันทาไม่ใช่วันนางไปทำสมาธิเมื่อไหร่ไม่ได้ทำสมาธิเพียงใช้ปัญญาพิจารณาความจริงอย่างนี้อยู่บ่อยๆก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในช่วงนั้นนี่ประวัตินางรูปนันทาประวัติเดิมของนางเป็นผู้ใช้พิจารณาการเกิดแก่เจ็บตายอยู่บ่อยๆจนเป็นนิสัยเมื่อนิสัยนี้อย่างนี้เราต้องได้ฟังคำที่พูดได้ว่าคนเรื่องที่การเกิดแก่เจ็บตายอยู่เสมอนี่กับบุคคลที่จะบรรลุธรรมมันมีฐานเดิมอย่างหนึ่งนี่เป็นนิสัยคือนิสัยตัวนี้คือบอกกันไม่ได้ว่าคนใดมีนิสัยอย่างไรมานั่นจึงว่าให้ใช้อุบายได้หลายอย่างเพื่อว่าอุบายนั้นจะถูกกับตัวเองทีหลัง